こんにちは。私たちはこれも IT です。私はアイリンです。私はマーキーです。สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องคนบอกไอทีค่ะหนูไอริน หนูมาร์กี้ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์เจ้าโทรศัพท์จากไม้ตินนะคะ ไปเริ่มประดิษฐ์กันเลย
บ้างคะกับการประดิษฐ์ที่ตั้งโทรศัพท์จากไม้ไอติมด้วยราคาย่อมเยานะคะ น่ารักด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเที่ยวสเกตเต